มีลูกด้วยอันนี้เพกานะคะแต่ภาษาถิ่นของแต่ละบ้านเรียกยังไงกันบ้างก็ไม่รู้เพกาต้นเพกาบ้านนี้ฉันเรียกว่าบักลิ้นไม้นะคะบักลิ้นไม้แต่บางครั้งก็ได้ยินยายว่าบักลิ้น